ในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของแผ่นดินจีนที่เต็มไปด้วยการผลัดแผ่นดินราชวงศ์โจวคือชื่อที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงที่สุดโดยระยะเวลาการครองอำนาจยาวนานถึง789ปีตั้งแต่ประมาณ 1,046 ปีก่อนคริสตกาลจนถึง256ปีก่อนคริสตกาลนี่ไม่ใช่เพียงราชวงศ์ที่เข้ามาโค่นล้มราชวงศ์ชางเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้สร้างรากฐานทางการเมืองวัฒนธรรมและปรัชญาที่กลายเป็น DNA ของความเป็นจีนสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนเจาะลึกไปถึงเบื้องหลังความลับของราชวงศ์ที่มีอายุยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีนโบราณราชวงศ์ที่วางระบบความเชื่อและการปกครองซึ่งยังคงส่งอิทธิพลต่อความคิดของผู้คนมาจวบจนถึงทุกวันนี้ครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในดินแดนทางตะวันตกของแม่น้ำเหลืองภายในมณฑลฉานซีราวศตวรรษที่ 12 ก่อนคริสตกาลชนเผ่าโจวถือกำเนิดขึ้นและอาศัยอยู่ในหุบเขาเว่ยโดยดำรงชีพด้วยเกษตรกรรมและการทหารเดิมทีพวกเขาอยู่ภายใต้อิทธิพลของราชวงศ์ชางซึ่งปกครองจีนตอนเหนือในช่วงเวลานั้นแม้วัฒนธรรมของโจวจะมีความคล้ายคลึงกับชางทั้งการหล่อสำริดและการทำนายแต่พวกเขาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ได้รับอิทธิพลจากชนเผ่าตะวันตกอย่างซีหลงทำให้ชาวโจวมีความเข้มแข็งทางทหารอย่างมากจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อจีชางหรือพระเจ้าโจวเหวินผู้นำเผ่าโจวได้วางแผนขยายอำนาจเพื่อต่อต้านราชวงศ์ชางที่เริ่มแผ่อิทธิพลเข้ามาคุกคามโดยในปี 1059 ก่อนคริสตกาลได้เกิดปรากฏการณ์ดาวเคราะห์เรียงตัวซึ่งถูกตีความว่าเป็นสัญญาณมงคลจากสวรรค์พระเจ้าโจวเหวินจึงใช้โอกาสนี้ประกาศตนเป็นกษัตริย์และเริ่มวางแผนการพิชิตราชวงศ์ชางอย่างเงียบเชียบและรัดกุมภารกิจเปลี่ยนประวัติศาสตร์มาสำเร็จผลในปี 1046 ก่อนคริสตกาลภายใต้การนำของพระเจ้าโจอูพระราชโอรสของพระเจ้าโจวเหวินพระองค์ได้ร่วมมือกับยอดนักยุทธศาสตร์ในตำนานอย่างเจียงจือหยาหรือเจียงไท่กงนำกองทัพทหาร 45,000 นายและรถม้าศึก 300 คันข้ามแม่น้ำเหลืองเข้าปะทะกับกองทัพชางในยุทธการมู่เย่และได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดหลังชัยชนะพระเจ้าโจอูได้สถาปนาราชวงศ์โจวขึ้นพร้อมกับนำเสนอแนวคิดทางการเมืองที่สำคัญที่สุดชุดหนึ่งของจีนนั่นคืออานัตแห่งสวรรค์เพื่อสร้างความชอบธรรมในการล้มล้างราชวงศ์เก่าโดยอธิบายว่าการเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองเป็นบัญชาจากสวรรค์และกษัตริย์คือโอรสแห่งสวรรค์ผู้ได้รับมอบอำนาจให้ดูแลแผ่นดินซึ่งแนวคิดนี้ได้กลายเป็นรากฐานความเชื่อที่สืบทอดต่อมานับพันปีแม้จะเริ่มต้นอย่างยิ่งใหญ่แต่ราชวงศ์โจวเกือบต้องล่มสลายลงในเวลาสั้นๆเมื่อพระเจ้าโจอูเสด็จสวรรคตในปี 1043 ก่อนคริสตกาลทิ้งให้โจเฉิงหวางรัชทายาทที่ยังทรงพระเยาว์ต้องขึ้นครองราชย์ท่ามกลางสถานการณ์ที่เปราะบางจากการคุกคามของกองกำลังกบฏและอดีตขุนนางราชวงศ์ชางในวิกฤตนี้บุคคลผู้ก้าวเข้ามาเป็นเสาหลักคือโจกงพระอนุชาของพระเจ้าโจอูพระองค์รับหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนและจัดการปราบปรามกบฏ3องครักษ์รวมถึงกลุ่มอำนาจเก่าจนราบคาบโจกงได้วางรากฐานระบบการปกครองแบบเฟิงเจี้ยนหรือระบบศักดินาโดยการแบ่งดินแดนให้เชื้อพระวงศ์และพันธมิตรไปปกครองเพื่อกระจายอำนาจในการดูแลอาณาเขตที่กว้างใหญ่พร้อมทั้งสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่คือลั่วอี้ปัจจุบันคือเมืองลั่วหยางเพื่อเป็นศูนย์กลางควบคุมดินแดนทางตะวันออกสิ่งที่ทำให้โจกงได้รับการยกย่องจากนักปราชญ์รุ่นหลังอย่างคงจื้อให้เป็นรัฐบุรุษต้นแบบคือการที่พระองค์ยอมคืนอำนาจทั้งหมดให้แก่พระเจ้าเฉิงหวางเมื่อทรงเจริญพระชรรษาโดยไม่ยึดครองบัลลังก์ไว้เองการกระทำและระบบที่วางไว้นี้เองช่วยประคับประคองให้ราชวงศ์โจวรอดพ้นจากจุดจบและดำรงอยู่สืบไปสิ่งที่น่าสนใจคือในขณะที่ราชวงศ์ชางล่มสลายหลังครองอำนาจราว500 ปีหรือราชวงศ์ฉินที่ยิ่งใหญ่กลับอยู่ได้เพียง15 ปีแ
แต่ราชวงศ์โจวกลับยืนหยัดได้ถึง789ปีปัจจัยสำคัญของความยั่งยืนนี้มาจากความชาญฉลาดในการปรับตัวทางการเมืองและอุดมการณ์ที่แข็งแกร่งกุญแจดอกแรกคือระบบเฟิงเจี้ยนหรือระบบจักรีนาแบบกระจายอำนาจต่างจากราชวงศ์ชางที่รวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางจนเกิดปัญหาคอขวดราชวงศ์โจวเลือกที่จะมอบที่ดินและอำนาจให้แก่ญาติพี่น้องและขุนนางแลกกับความจงรักภักดีการส่งเครื่องบรรณาการและกำลังทหารวิธีนี้ช่วยให้สามารถปกครองอาณาเขตอันกว้างใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในระดับรากหญ้ากุญแจดอกที่2คือแนวคิดเรื่องเทียนหมิงหรืออานัตแห่งสวรรค์แนวคิดนี้วางกฎเกณฑ์ว่าสวรรค์จะมอบอำนาจแก่ผู้มีคุณธรรมและจะถอนอำนาจคืนหากผู้ปกครองกลายเป็นทรราชภัยพิบัติหรือความพ่ายแพ้ในสงครามจะถูกตีความว่าเป็นสัญญาณเตือนจากสวรรค์หลักการนี้ไม่เพียงแต่ใช้ควบคุมกษัตริย์ให้อยู่ในทศพิธราชธรรมแต่ยังสร้างความชอบธรรมที่ประชาชนและขุนนางยอมรับทำให้โครงสร้างอำนาจของราชวงศ์โจวมีความยืดหยุ่นและมั่นคงกว่าราชวงศ์อื่นๆในยุคโบราณนอกจากอำนาจทางการทหารราชวงศ์โจวยังให้ความสำคัญสูงสุดกับจารีตและพิธีกรรมขุนนางฝ่ายพิธีกรรมมีบทบาทสำคัญในการจัดระเบียบสังคมผ่านพิธีบวงสรวงฟ้าดินและบูชาบรรพบุรุษเพื่อสร้างความกลมเกลียวโดยไม่ต้องใช้กำลังบังคับความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมนี้เองที่เป็นรากฐานให้เกิดยุคทองทางปัญญาในช่วงปลายราชวงศ์หรือราว500ปีก่อนคริสตกาลบุคคลผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ความคิดจีนได้ถือกำเนิดขึ้นนั่นคือขงจื้อเขาเติบโตในยุคที่อำนาจของราชวงศ์โจวเริ่มเสื่อมถอยจึงมุ่งเน้นการสอนเรื่องคุณธรรมจารีตและความกตัญญูเพื่อฟื้นฟูจิตวิญญาณอันดีงามของราชวงศ์โจวตะวันตกให้กลับมาอีกครั้งคำสอนของขงจื้อได้ซึมลึกเข้าไปในวิถีชีวิตของชาวจีนกลายเป็นมรดกทางปัญญาที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันอย่างไรก็ตามในมุมมองของนักประวัติศาสตร์และนักสตรีศึกษายุคใหม่ได้มีการตั้งคำถามต่อบทบาทของสตรีภายใต้ระบบคิดของแบบขงจื้อว่าถูกจำกัดสิทธิและบทบาทโดยโครงสร้างสังคมแบบปิตาธิปไตยที่ใช้คำสอนเหล่านี้เป็นเครื่องมือหรือไม่ซึ่งเป็นประเด็นที่ยังคงมีการถกเถียงกันในเชิงวิชาการจนถึงทุกวันนี้ยุคราชวงศ์โจวไม่ได้มีดีแค่ปรัชญาแต่ยังเป็นยุคแห่งการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะการเข้าสู่ยุคเหล็กอย่างเต็มตัวเดิมทีจีนรู้จักใช้เหล็กจากอุกกาบาตมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชางแต่ในสมัยโจวพวกเขาได้พัฒนาเทคโนโลยีการถลุงแร่เหล็กขึ้นมาเองเริ่มจากเตาเผาแบบบลูเมอรี่ที่ผลิตเหล็กอ่อนจนก้าวหน้าไปสู่เทคโนโลยีการหล่อเหล็กที่ใช้เตาเผาอุณหภูมิสูงกว่า 1,300 องศาเซลเซียสทำให้สามารถผลิตเครื่องมือและอาวุธที่มีคุณภาพสูงได้ในปริมาณมากซึ่งถือว่าก้าวหน้ากว่าอารยธรรมตะวันตกในยุคเดียวกันที่ยังไม่สามารถหล่อเหล็กได้ด้านศิลปกรรมงานสำริดในสมัยโจวได้พัฒนาไปสู่ความวิจิตรบรรจงด้วยเทคนิคการหล่อแบบแทนที่ขี้ผึ้งภาชนะสำริดอย่างกุ้ยที่ใช้บรรจุธัญพืชในพิธีกรรมไม่เพียงแต่มีลวดลายสัตว์และหูจับที่สวยงามแต่ยังมีจารึกอักษรจีนโบราณบันทึกเรื่องราวความเป็นเจ้าของและวัตถุประสงค์ซึ่งกลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ล้ำค่านอกจากนี้ศิลปะเครื่องปั้นดินเผาและงานแกะสลักหยกก็ได้รับการพัฒนาให้มีความประณีตซับซ้อนยิ่งขึ้นสะท้อนถึงรสนิยมและความเจริญรุ่งเรืองของยุคสมัยแม้จะมีรากฐานที่มั่นคงแต่ราชวงศ์โจวก็ไม่อาจต้านทานกงล้อแห่งการเวลาในปี771ปีก่อนคริสตกาลกองทัพชนเผ่าเร่ร่อนซีหลงจากทางตะวันตกได้บุกเข้าโจมตีเมืองหลวงเฟิงและห้าวอย่างรุนแรงพระเจ้าโจโยกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งโจวตะวันตกถูกสังหารท่ามกลางความโกลาหลเหตุการณ์นี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์โจวตะวันตกพระเจ้าโจวผิงกษัตริย์องค์ต่อมาจำต้องย้ายเมืองหลวงหนีภัยสงครามไปทางทิศตะวันออกณเมืองลั่วอี้การย้ายเมืองหลวงครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของยุคราชวงศ์โจวตะวันออกซึ่งสถานะของกษัตริย์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากผู้ปกครองสูงสุดที่มีอำนาจเด็ดขาดกลายเป็นเพียงประมุขในนามที่ทำหน้าที่ประกอบพิธีกรรมเท่านั้นแผ่นดินจีนแตกออกเป็นรัฐเล็กรัฐน้อยในยุคจั้นกัวหรือยุครณรัฐบรรดาเจ้าครองนครต่างตั้งตนเป็นใหญ่มีกองทัพและกฎหมายเป็นของตนเองโดยไม่สนใจอำนาจส่วนกลางอีกต่อไปจนกระทั่งรัฐฉินที่มีความเข้มแข็งทางทหารมากที่สุดได้กรีธาทัพเข้ายึดเมืองหลวงและชิงกระถางสำริด9 ใบซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดไปครอง
ในปี 256 ปีก่อนคริสตกาลกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์โจวถูกปลดออกจากตำแหน่งปิดฉากราชวงศ์ที่ยาวนานกว่า 8 ศตวรรษลงอย่างสมบูรณ์เปิดทางให้จินซีฮ่องเต้แห่งรัฐฉินรวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นปึกแผ่นและสถาปนาราชวงศ์ฉินขึ้นในปี 221 ปีก่อนคริสตกาลนำพาจีนเข้าสู่ยุคจักรวรรดิอย่างเต็มรูปแบบ